คือชั้นที่หนึ่งนะครับน้ำตกสวนสวรรค์ก็จะมีน้ำหลากเลยนะครับจะมีหลายชั้นสามชั้นอย่างเดินย้ำวงจรข้ามชนสร้างฝันมาแล้วทำได้แค่ทนและพอฝันยังไกลหัวใจก็ยังเหน็บหนาวที่พักยังเป็นอ้อมกอดกับเธอยังซื้อขาดวันเพียงทางบ้านอยู่ดีแต่นี้ยังคงคอย ทางเราก็จะเก็บกักน้ำไว้ใช้ อย่ามองบ่เห็นทาง ได้นะครับ เพื่อนแท้คือใครที่ยังสวย นี่คือสายท่อที่ส่งน้ำจากด้านบนเพื่อไปเก็บดินไว้ตรงท่อด้านโน้นนะครับนี่คือชั้นที่สอง และเราจะไปชั้นที่สามนะครับแล้วก็ยังมีอีกชั้นหนึ่งนะครับด้านบนแต่วันนี้เราคงยังไม่ไปนะครับว่าตอนนี้ก็เย็นแล้ว ซอยปรึกษาน้ำตาบ่อยๆอย่ามองบ่เห็นทางไปเพื่อนแท้คือใจที่ยังสวยบ่ยอมสิ้นหวัง